เสร็จแล้วก็ไปลองค้ำและยกรถยนต์โดยขันเกลียวขาตั้งแม่แรงซึ่งมันฝืดและหนักมากนะครับเพราะมันเสียดทานเหล็กกับเหล็กไปเลยใครจะเอาไปพัฒนาต่อควรใส่บูททองเหลืองเพื่อลดแรงเสียดทานและเพิ่มอายุการใช้งานแต่สำหรับผมแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วเพราะขาตั้งแม่แรงนี้ถูกสร้างมาเพื่อค้ำและปรับระดับน้ำในการสร้างโครงรถไถให้ตรงๆแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้าน